กันเนี่ยเขานั่งทำงานในตู้ได้ด้วยเหรอหายใจออกปะเนี่ยนั่งในนี้ไม่อึดอัดเหรออ๋อในตู้นี้ที่ระบายอากาศไงอ๋อมีที่ระบายอากาศนี่เองเพราะที่นี่คือตู้เก็บเสียง working pod จาก Workscape ขนาด2คนเป็นตู้พอร์ตเก็บเสียงไร้การรบกวนยังสามารถได้ยินเสียงข้างนอกอยู่เพื่อความปลอดภัยและกันเสียงออกจากภายในได้ภายในตู้ก็มีฟังก์ชันครบครันทั้งปลั๊กไฟ USB และยังติดตั้งโต๊ะหรือวางเก้าอี้เพิ่มได้ด้วยแล้วมีความไฮเทคสุดๆด้วยการสั่งการระบบสัมภาษณ์ทั้งการเปิดใช้งานเครื่องระบายอากาศรวมถึงการเปิดปิดใช้งานของไฟก็ทำได้ง่ายแค่แตะเท่านั้นเองสามารถปูพื้นด้วยพรมได้ทำให้เก็บเสียงการเคลื่อนไหวได้ดียิ่งขึ้นโดยรอบตู้ใช้บานกระจกที่จะช่วยป้องกันเสียงจากภายในไม่ให้ออกไปสู่ภายนอกบอกเลยว่าตู้นี้ได้ความเป็นส่วนตัวจริงๆสำหรับใครที่กำลังมองหาโซนทำงานที่เป็นส่วนตัวหรือมีการประชุมงานสำคัญการใช้งาน 1-2 คนก็ต้องตู้พอร์ต CT02 จาก Workscape เลยค่ะ